สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ครับวันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการจับภาพวิดีโอทั้งหมดนะครับให้เป็นภาพนิ่งได้ง่ายครับเป็นแบบช็อต by ช็อตนะครับสำหรับคนที่ทำเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับต้องการสมมติว่าเราได้ภาพตัดต่อมาแล้วนะครับจากคนที่เป็นพนักงานตัดต่อให้เรานะครับแล้วเราเห็นคลิปมาแล้วนะครับเราต้องการแปลงวิดีโอทั้งหมดเนี่ยนะครับให้เป็นภาพนิ่งเพื่อเราจะได้อธิบายเขาว่าเฟรมนี้ต้องแก้ไขนะภาพตรงนี้ช็อตนี้ต้องทำยังไงนะครับหรือเอาไปทำเป็นบทความก็ได้อย่างเช่นสมมติว่าเราเจอคลิปวิดีโอนะครับของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเราต้องการเอาเฉพาะภาพผลิตภัณฑ์เนี่ยแยกออกมาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแคปเจอร์นะครับเราสามารถใช้โปรแกรมนะครับชื่อว่า Format Factory นะครับในการแยกออกมาเลยทำจากคลิป1คลิปเนี่ยให้เป็นภาพทีละช็อตทีละช็อตให้นะซึ่งง่ายมากๆเลยซึ่งขั้นตอนในการจับภาพทั้งหมดนะครับของวิดีโอนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการจับภาพวิดีโอทั้งหมดนะครับให้เป็นภาพนิ่งนะครับได้ง่ายๆนะครับผ่านโปรแกรมชื่อว่า Format Factory นะครับซึ่งพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับจะเป็น2ลิงก์แรกก็คือเป็นลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์ที่2เป็นลิงก์ติดตั้งนะครับวิธีขั้นตอนในการติดตั้งพี่ก๊อฟจะขอข้ามขั้นตอนในการติดตั้งไปนะเมื่อเราติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ Format Factory นะครับคราวนี้เราต้องการตัวเรียกว่าแยกไฟล์วิดีโอนะครับให้เป็นภาพนิ่งนะครับให้เรานะครับมาที่หัวข้อตัวไอคอนตัวนี้ครับ Export Frame ครับ Export Frame นะครับตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับให้คลิกเข้าไปครับพอเข้ามานะครับมาที่หัวข้อแรกครับ Output Format นะครับต้องการเลือกภาพเป็นแบบไหนนะครับต้องการเลือกภาพเป็นแบบไหน format ไหนนะครับเพื่อเอาไปใช้งานนะครับต่อมาอีกอันนึงก็คือตั้งค่าขาออกครับตั้งค่าขาออกนี่ก็คือระยะเฟรมนะครับตรงนี้นะครับเราต้องการให้ระยะเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้นะครับมาเพิ่มเติมได้แต่พี่ก๊อฟแนะนำว่าให้เริ่มต้นเนี่ยให้ลองฝึกก่อนก็คือให้มันเป็นระบบอัตโนมัติของมันไปก่อนนะครับคราวนี้เราก็มาเลือกอย่างนึงก็คือเรื่องของตัวโฟลเดอร์ต้องการไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับสมมติเราต้องการเก็บโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนแล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์เก็บไว้ตรงนั้นนะครับก็ต้องการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับกดนี้นะครับกด select ไปให้เป็นโฟลเดอร์เทสไปนะครับจากนั้นก็คือไป add ไฟล์นะครับวิดีโอที่เราต้องการอย่างเช่นสมมุติว่าพี่ก๊อฟต้องการเอาวิดีโอเนี้ยวิดีโอตัวนี้นะครับเป็น product ใช่ไหมกดตรงนี้แล้วกด open นะครับเราต้องการให้เอาวิดีโอตัวนี้มาแยกทีละเฟรมออกมาแล้วเป็นภาพนิ่งเพื่อที่เราไปใช้ประกอบในส่วนของบทความหรือเอาไปใช้ในการโฆษณาก็ได้แล้วแต่นะครับเราจะไปใช้งานต่างๆของเราก็ได้นะครับเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดตกลงครับจากนั้นนะครับให้กดเริ่มครับวิดีโอตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ 1980 คูณ 1080 นะครับนี่คือเรื่องของความละเอียดภาพนะเมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคราวนี้นะครับเรามาติ๊กที่ไฟล์ตัวนี้แล้วกดโฟลเดอร์ครับเนี่ยครับเป็นภาพแบบเป็นเฟรมเลยนะสมมติไปกดตรงนี้ดูนะนี่เห็นไหมเป็นเฟรมภาพเลยเห็นไหมนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขได้นี่นะครับกดดูได้เลยนะครับเนี่ยนะครับขออนุญาตขยายซูมสินี่เห็นไหมเนี่ยเอาไปใช้งานโปรดักต์ได้เลยเห็นไหมเนี่ยนะครับอาจจะติ๊กตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้งานแก้ไขเพิ่มเติมได้เนี่ยฮะง่ายๆเลยเนี่ยแล้วก็ลบแบ็คกราวด์ออกเห็นไหมนี่เราไปใช้งานได้เลยก็คือแยกเฟรมออกมาได้เลยเนี่ยฮะทำให้ง่ายกว่าการใช้งานนะครับเวลาเราอาจจะได้วิดีโอนะครับของเราหรือของคนอื่นเข้ามานะครับแล้วเราต้องการเอาไปนำในเรื่องของการแยกเฟรมภาพเป็นภาพประกอบอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้งานของตัวโปรแกรมตัวนี้มาช่วยได้นะครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการจับภาพรูปวิดีโอทั้งหมดนะครับให้เป็นภาพนิ่งได้ง่ายนะครับเขาเรียกว่าใครที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันในการจับภาพหน้าจอนะครับก็คือวิดีโอเนี่ยนะครับแทนที่จะต้องมานั่งจับทีละภาพใช่ไหมครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการแยกทั้งหมดของคลิปได้เลยสะดวกและรวดเร็วด้วยนะครับใครที่ต้องการใช้งานด้านนี้นะครับในเรื่องการจับภาพนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ